เลยอยากให้ทุกคนที่ใส่ใจรักมาตลอดปัญหาสิวอย่างดูแลให้ครบเคลียร์ปัญหาสิวได้จริงๆดีใจที่ได้ดูแลนะครับโปรโมเมนต์คือมงคลค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ดาเลียคลินิกเวชกรรมนะคะสำหรับคลินิกหมอนะคะจะเน้นเรื่องของการปรับรูปหน้าแล้วก็ดูแลเรื่องผิวพรรณเป็นหลักค่ะวันนี้ก็พิเศษมากๆ ชื่อโปรดักต์อีกสักทีเอาไหมครับผลไอติมเนสเล่กับดิจิทัลชาเขียวนี่เลมอน